เรากำลังเดินทางไปยังช่วงเวลาอื่นๆอีกมากมายก่อนจะถึงหลักว่าล้านตอนนี้เราเดินทางมาแล้ว1 ล้านช่วงเวลาของวิดีโอและตอนนี้เราก็เดินเวลาที่เร็วขึ้นตามกาลเวลายิ่งตัวเลขเพิ่มขึ้นเป็น10 เท่าความเร็วของตัวเลขในการเดินทางจะสูงขึ้นประมาณ3 เท่าดังนั้นมันก็มีโอกาสที่ทำให้คลิปเราช้าลงได้เราจะเดินทางสู่ห่วงเวลาที่อันไกลโพ้นที่ตัวเลขนับไม่ถ้วนขอบคุณครับตอนนี้เราเดินทางถึงช่วงเวลา100 ล้านแล้วเป้าหมายของวันนี้คือ 1,000 ล้านของช่วงเวลาเดี๋ยวจะมาทำอีกทีวันเสาร์ของวันปีวันสัปดาห์นี้นั่นแหละวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่22 กันยายนนะครับก็เป็นช่วงเวลาหนึ่งที่ถือว่าเร็วนะครับจะมาทำอีกทีในวันเสาร์ที่28 กันยายนนี้นะครับตอนนี้ก็ในทางเดียวกันกำลังเดินช่วงเวลาที่ค่อนข้างเร็วขึ้น500 ล้านตัวเลขของช่วงเวลาผ่านไปก็ยังจำไม่ได้เลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอีกมากเลยตอนนี้เราก็เดินทางที่ตัวเลขตอนนี้เดินรัวๆเลยนะครับทีละประมาณ10 ล้านต่อวินาทีโดยประมาณทำให้เลขมีความเร็วสูงขึ้นตามเวลาอยู่กับความเร็วของคลิปวิดีโอโดยประมาณด้วยเดินทางอีกสักพักก็จะถึงจุดจบของกวงเวลาอันสหายหลายแม้เราถึงเวลานี้ก็ใกล้จะเป็นเวลาที่จะถึงเป้าหมายของคลิปวิดีโอของผมแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณครับ